สวัสดีค่ะ วันนี้ตักมีผลิตภัณฑ์ใหม่มาทดลองใช้ ซึ่งตอนนี้ก็คือสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเรียบร้อยแล้วของจังหวัดราชบุรี ทั้งในเขตโพธารามตัวเมือง แล้วก็บ้านโป่งหรือจังหวัดใกล้เคียงถ้าใครสนใจก็สะดวกส่งให้นะคะ ตัวนี้เพิ่งได้มาจากแม่ทัพดาวเป็นตัว30 กรัมมานะ Natural White Mask เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องกันเลยนะคะตัวนี้คือหน้าสด อันนี้คือหน้าสดจริงๆสำหรับวันแรกก่อนที่จะใช้คือสิวช่วงก่อนหน้านี้สิวเยอะมากๆแล้วนี่คือมันเหลือแต่รอยแล้วอะแล้วก็ยังมีสิวที่ยังเป็นอยู่บ้างนี่ขึ้นยังแดงอยู่อันนี้เดี๋ยวนะคะอันนี้เป็นแผลเป็นไม่เคยมาโชว์หนังหน้าขนาดนี้นี่เป็นรอยคือเป็นคนเครียดง่ายถ้าคิดมากเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือพยายามไม่ค่อยคิดอะไรมากเท่าไหร่แล้วไม่ใช่คิดน้อยนะก็คือคิดอย่างมีสติมากขึ้นอะไรเงี้ยแกะพลาสติกที่หุ้มออกที่พลาสติกเขาก็จะมีบอกถึงวิธีใช้พอกบำรุงให้ทั่วผิวหน้าและลำคอเป็นประจำก่อนนอน 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์เท่าที่ทราบมาเนี่ยไม่ควรที่จะทำติดต่อกันเกิน3 วันถ้าคนที่มีผิวหน้าบางแต่ถ้าคิดว่าอย่างตัวเองจากที่ดาวแนะนำมาแล้วก็คิดว่าจะทำสัก2 คืนติดต่อกันหรือไม่อาจจะเป็นวันเว้นวันแต่พรุ่งนี้เนี่ยเราจะต้องไปค้างบ้านเพื่อนทีนี้ก็คือน่าจะไม่ได้ทำแต่น่าจะเป็นวันนี้แล้วข้ามไปหน่อยแต่ก็ลองดูผลของคืนแรกที่ทำเป็นยังไงนะคะเขาจะมีระบุช่วยทางการค้ามานะ The Magic of Nature ผลิตที่ผลิตที่ไทยนะคะแต่เมนอะกิเดนทั้งหมดก็คือฟอร์มเจแปนทั้งหมดเลยราคาจริงๆแล้วราคา1,000พูดผิดค่ะ1,000ไหนไม่เห็นเอาไป1,290 บาทแต่ตอนนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นลดเหลือ980 บาทเท่านั้นสำหรับตัวนี้30 กรัมและมันจะมีตัวหนึ่ง10 กรัมเป็นขนาดทดลองใช้สำหรับคนที่ยังไม่พร้อมที่จะใช้ไซส์ใหญ่นะคะ10 กรัมจะราคา390 บาทรวมค่าจัดส่ง40 บาทจะเป็น430 บาทแต่ทีนี้เนี่ยถ้าซื้อขนาดใหญ่90 กรัมเนี่ยเราจะฟรีค่าจัดส่ง EMS ทั่วไทยเลยค่ะเรามาดูกันนะคะแบบนี้เขาว่ามันดีเราต้องลองออกมาแล้วนี่เลยค่ะหน้าตาของ Natural White มานะ Natural White เซกะไลท์ข้าวสาเกMineral Water ก็คือน้ำแร่เป็นส่วนผสมหลักนะคะเป็น Booster Mark Natural Extract ก็คือเข้มข้นสารธรรมชาติเข้มข้นเรามาดูกันนะเอาละเข้าไว้ทาบางๆแต่ให้สำหรับเราแนะนำว่าใช้3 ปั๊มคือมันจะเป็นแบบนี้เปิดฝามาปุ๊บใช่ไหมคะแล้วมันก็จะเป็นหัวปั๊มแบบนี้หัวปั๊มแล้วก็ลองปั๊มดูเดี๋ยวลองปั๊มนะ1 ปั๊ม2 ปั๊ม3 ปั๊มดาวแนะนำให้เราใช้3 ปั๊มสำหรับวันนี้เพราะดาวเห็นหนังหน้าเราแล้วดาวบอกว่ามันควรที่จะใช้สัก3 ปั๊มเลยแหละตักก็เหมือนมาร์กหน้าปกติก็คือทาไปแล้วก็ทิ้งไว้เลยค่ะเช้ามาก็ล้างออกได้ตามปกติแต่เนื้อครีมเนี่ยมันจะซึมซาบมันคล้ายกับครีมที่เราทาก่อนนอนก็ค่อนข้างไม่แตกต่างกันมากนัก
แต่ทีนี้ตัวนี้มันเป็นมาก็คือมันจะเป็นเหมือนเป็นแผ่นที่มาร์กหน้าเราไว้คุมหน้าเราไว้ตลอดทั้งคืนแล้วมันก็จะซึมง่ายด้วยซึมง่ายไม่เลอะหมอนไม่ติดหมอนสักครู่นะคะให้เต็มหน้าค่อนข้างเยอะเหมือนกันหน้าเราอันนี้เป็นรีวิวแรกและเป็นครั้งแรกที่ทดลองใช้คำถามถ้าถามว่าแล้วกล้าที่จะสมัครเป็นตัวแทนได้อย่างไรทั้งที่ยังไม่เคยใช้มาก่อนเลยขอตอบเลยว่าคือหาแบบผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างที่ช่วยบำรุงมาเนี่ยแหละมานานแหละปรากฏด้วยว่าเป็นเพื่อนจากจุฬาที่แนะนำแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ไปลองดูฐานข้อมูลอะไรต่างๆนานาเขามันก็เป็นอะไรที่น่าเชื่อถือนะถ้าเราซื้อมาลองใช้ในขนาดกระปุกเล็กเนี่ย290บวกค่าจะส่งซึ่งมันเป็น10 กรัมแต่ถ้าเราเพิ่มอีกนิดเดียว980มันจะเป็นขนาดของเป็นขนาด30 กรัมซึ่งก็ใหญ่กว่ากัน3 เท่า30 กรัมเนี่ยค่ะจะใช้ได้2-3 เดือนแล้วแต่ขนาดที่แต่ละคนใช้ถ้าเป็น10 กรัมจะใช้ได้ประมาณ1 เดือนหรือไม่อาจจะต่ำกว่าแล้วแต่ขนาดของแต่ละคนที่ใช้เหมือนกันนะคะก็ร้อยแห้งแล้วก็นอนนี่ควรต้องนอนแล้วนี่4 ทุ่มกว่าแล้วพรุ่งนี้มีงานโอเคแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูผลหลังจากทาก็ประมาณนี้คือน่าจะเป็นเรื่องสิวเยอะแล้วก็เป็นรอยสิวโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา after ครั้งแรกหลังจากที่ทำมาครั้งแรกวันนี้เป็น the first time the next day is second time after use it โอเคบายบายเดี๋ยวลองมาดูกันตอนนี้รู้สึกเย็นบอกความรู้สึกตรงนี้กันรู้สึกเย็นแล้วก็เหมือนมันกำลังซึมเข้าไปบางที3 ปั๊มมันอาจจะดูเยอะไปนะเพราะว่าเหมือนแบบมันดูหนาไปนิดนึงไหมแต่ถ้า3 ปั๊มมันคือแบบความเข้มข้นมากขึ้นไงซึ่งหน้าค่อนข้างระดับหนึ่งแย่พอสมควรเพราะฉะนั้นควรใช้เยอะหน่อยที่ดาวแนะนำแต่ถ้าคนที่ปกติถ้าแบบหน้าไม่ได้อะไรมากแล้วควรใช้ประมาณ2 ปั๊ม2 ปั๊มเป็นมาตรฐานที่ว่ากันมานะคะโอเคขอบคุณมากค่ะสำหรับรีวิวในวันนี้ซึ่งเป็นรีวิวแรกเสื้อนี้ CU RB ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามค่ะอย่าลืมถ้าสนใจสามารถแอดไลน์มาได้ที่จุดพิมพ์สิรินะคะเป็นไลน์ของตั๊กโดยตรงหรือใน Facebook ก็คือ Takky Shop รวมทั้งใน IG ก็จะมี Takky Shop เหมือนกันเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะคะสำหรับร้าน Takky Shop เนี่ยไม่ได้ขายเพียงมานะ Natural Oil เท่านั้นเรายังมีผลิตภัณฑ์ DHC ผลิตภัณฑ์จาก SK2 ผลิตภัณฑ์จาก Laura Mercier หรือผลิตภัณฑ์แบรนด์อื่นๆลองสอบถามเข้ามาได้ถ้าเราสามารถหาได้ในราคาที่ถูกตรงแต่ย้ำว่ามันเป็นของแท้จะพยายามเจาะหามาให้คุณลูกค้าทุกๆคนนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการดูรีวิวในครั้งนี้น่าสดมากฉันสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ